สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed คนเราส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่าต้องระมัดระวังคำพูดเพราะคำพูดเป็นพลังงานดึงดูดทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามาหาตัวเองก็เหมือนกับการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองโดยไม่รู้ตัวทุกคำพูดหรือการฟังเรื่องราวต่างๆเมื่อทำซ้ำๆบ่อยๆจะกลายเป็นพลังแม่เหล็กดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาวนเวียนในชีวิตเราทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่เราได้พูดออกไปทุกเรื่องราวที่เราได้ฟังเข้ามารับไว้ถูกบันทึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรามีแรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไปสู่จักรวาลและจักรวาลดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเราเพราะจักรวาลไม่รู้ว่าทุกสิ่งที่เราพูดหรือที่กระทำไปดีหรือไม่ดีจะถูกบันทึกลงในจิตใต้สำนึกเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็จะส่งสิ่งเหล่านั้นที่เราพูดที่เราฟังที่เรากระทำมาให้เราตามทุกคำพูดทุกการกระทำจะถูกแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไปสะท้อนกลับมาในชีวิตของเราดังนั้นเราต้องสร้างพลังความคิดบวกอย่าคิดลบพูดแต่สิ่งที่ดีๆขอบคุณทุกเรื่องราวที่เราได้เผชิญหน้าเป็นบทเรียนสอนชีวิตเราเพื่อให้เราเติบโตก้าวหน้าในชีวิตเพราะการที่เราพูดคำว่าขอบคุณบ่อยๆเสมอๆหมายความว่าเราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาเรียบร้อยแล้วแรงสั่นสะเทือนเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดึงดูดทุกสิ่งที่เราปรารถนาให้เข้ามาในชีวิตของเราอย่าลืมว่าคนเราแต่ละคนมีแรงกรรมเป็นของตนเองมีแรงกรรมเป็นทายาทเราสามารถพูดให้กำลังใจให้เขาเหล่านั้นมีแรงสู้กับวิบากกรรมและสร้างความดีเพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีห่างไกลออกไปจากชีวิตเขาได้อย่าย้ำคิดย้ำทำพูดกับเคราะห์กรรมที่เรากำลังเผชิญอยู่เพราะมันจะเป็นการดึงดูดสิ่งนั้นกลับเข้ามาในชีวิตเราซ้ำๆตามคำร้องขอของตัวคุณเองเราต้องพูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์และให้กำลังใจตนเองและผู้อื่นให้สามารถก้าวหน้าเดินต่อไปได้ด้วยความหวังของชีวิตจะเป็นจริงตามที่เขาปรารถนาแต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจในเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดว่าเป็นมีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตเขามาจากความคิดคำพูดและการกระทำของเราที่คิดแบบเดิมๆพูดเดิมๆกระทำแบบเดิมๆผลลัพธ์ก็ได้แบบเดิมๆทุกอย่างที่เขาเหล่านั้นย้ำคิดย้ำทำแต่เขาไม่รู้ตัวว่าพฤติกรรมเช่นนั้นเป็นการกำหนดเรื่องราวบุคคลเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่ายกตัวอย่างคนส่วนใหญ่มักชอบพูดคำว่าฉันยากจนฉันป่วยหลายโรคฉันเป็นไปไม่ได้และอื่นๆอีกมากมายสิ่งเหล่านี้เป็นการตอกย้ำพลังงานลบให้เข้ามาฝังอยู่ในตัวของเราเองชีวิตเราก็จะทุกข์ยากลำบากไม่มีวันพบกับความสุขความเจริญได้ถ้าต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆต้องสร้างพลังงานความคิดบวกและคำพูดว่าขอบคุณบ่อยๆทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นมองทุกอย่างให้เป็นพลังงานบวกมันทำได้ยากแต่ถ้าทำได้ชีวิตจะเปลี่ยนอย่างมหัศจรรย์ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่ใจคุณปรารถนาทุกครั้งที่คุณจะคิดจะทำอะไรลองยับยั้งชั่งใจดูก่อนต้องการพลังงานลบหรือพลังงานบวกสะท้อนกลับเข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าคุณจะพูดจะคิดจะทำอะไรกับใครว่าใครอย่างไรทุกอย่างมันสะท้อนกลับมาหาตัวคุณเปรียบเหมือน1 นิ้วชี้ออกไปด่าว่าคนอื่นเขาอย่าลืมว่าอีก4 นิ้วชี้เข้าหาตัวคุณเองหมายความว่าคุณว่าเขา1 ครั้งแต่ตัวคุณต้องรับเข้าหาตัว4 เท่ามันไม่คุ้มกันเลยกับการที่ไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเราเลยมีหญิงชราคนหนึ่งตั้งแต่เกิดจนชราเธอมีความคิดว่าตัวเธอไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จถูกเอารัดเอาเปรียบตลอดเวลาลูกก็ไม่กตัญญูกับเธอสามีก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ทั้งชีวิตเธอชอบทำตัวเป็นศูนย์กลางข้อมูลชาวบ้านญาติพี่น้องเพื่อนฝูงวันๆชอบโทรศัพท์คุยกับบุคคลต่างๆที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นวันๆหมดไปกับค่าโทรศัพท์
และเสียเวลากับการคุยเรื่องราวของคนอื่นวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แต่ลืมหันกลับมาย้อนพัฒนาตัวเองลืมสั่งสอนลูกหลานตัวเองแต่เธอลืมรู้เรื่องของตัวเอง 1. เธอไม่เคยกตัญญูต่อพ่อแม่เธอเลยเพราะเธอคิดเสมอว่าเธอยากจนยังไม่มีมากพอที่จะมาจ่ายเงินเดือนให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่าจนพ่อแม่ตายหมดเธอก็ยังไม่เคยแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่เธอเลยผลตอบสนองก็คือเธอมีลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งทั้งสองคนอยู่ห่างจากเธอลูกสาวก็ไม่เคยให้เงินเดือนเธอใช้เลยยกเว้นจะขอเป็นค่าใช้จ่ายในการทำอะไรพิเศษเป็นเรื่องไปส่วนลูกชายจ่ายเงินเดือนเหมือนไม่จ่ายเพราะจ่ายให้ได้ไม่กี่วันก็มาขอยืมกลับไปใหม่แถมบางครั้งยังให้เธอต้องหาเงินกู้ให้ลูกชายยืมอีกทุกอย่างตรงตามกฎแรงดึงดูดที่ว่าเธอย้ำคิดย้ำทำเธอไม่มีเงินเธอก็ไม่มีเงินจริงๆจนเธอชราลูกของเธอก็ไม่มีเงินจ่ายให้เธอเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกันทุกอย่างตั้งแต่สาวจนแก่ 2. เธอชอบรับรู้รับฟังวิจารณ์เรื่องราวชีวิตของคนอื่นที่มีแต่ความทุกข์ยากตลอดเวลาทั้งชีวิตเธอรับแต่พลังงานลบสะสมในร่างกายเธอโดยไม่รู้ตัวนานวันเข้าเธอได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งทั้งที่ผ่าตัดไปแล้วครั้งหนึ่งคีโมก็หลายครั้งทุกทรมานจากการได้รับคีโมน้องสาวเตือนพี่สาวว่าให้หยุดพูดหยุดฟังเรื่องของชาวบ้านได้แล้วหัดทำสมาธิฟังพระสวดมนต์เพื่อล้างพลังงานลบออกจากตัวบ้างเพื่อให้พลังงานบวกเข้ามาหาตัวเราแต่เธอไม่ยอมทำจนทุกวันนี้เธอป่วยหลายโรคตั้งแต่โรคมะเร็งความดันไขมันคอเลสเตอรอลเส้นเลือดหัวใจตีบมือเท้าชาตัวบวมไขมันพอกตัวเธอป่วยขนาดนี้เธอยังไม่รู้ตัวอีกว่าควรหันมาดูแลรักตัวเองได้แล้วเลิกยุ่งเรื่องของชาวบ้านมันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลยอาการทางร่างกายที่แสดงออกมาบ่งบอกว่าร่างกายมีพลังงานลบมากเกินไปแล้วต้องทำการล้างพิษออกไปไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่า 3. เธอชอบประจบสพคนมีเงินเอาอกเอาใจทุกคนที่มีเงินเพราะหวังว่าจะขอยืมเงินเขาเวลาที่เธอขาดเงินเธอจะสรรหาของกินที่ดีอร่อยมาฝากเขาคนรวยยังว่าเธออีกจนและยังจะซื้อของเหล่านี้มาฝากเขาทำไมเขามีปัญญาที่จะซื้อกินเองได้เวลาที่เธอขอยืมเงินเขาเขาก็คิดดอกเบี้ยเธอ20ไม่ได้คิดราคาพิเศษเลยชีวิตเธอวนเวียนเช่นนี้พอใช้หนี้หมดก็ขอยืมใหม่ 4. เธอติดนิสัยที่ชอบฟังเรื่องความทุกข์ยากของชาวบ้านและบอกต่อโฆษณาเป็นปากลำโพงให้ทุกๆคนรับรู้รับทราบในกลุ่มของเธอแต่ถ้าเป็นเรื่องความสำเร็จของใครเรื่องราวดีๆเธอจะไม่ฟังและไม่พูดไม่โฆษณาฉะนั้นเธอจึงสะสมพิษร้ายจากลมปากของใครๆที่พูดเล่าให้เธอฟังสะสมพิษทั้งหมดมาไว้ที่ตัวของเธอเองจนป่วยเป็นโรคต่างๆเธอไม่เคยมีจิตใจที่สงบนิ่งอยู่กับตัวเองเลยเธอไม่เคยเชื่อเรื่องธรรมะบำบัดได้เธอไม่เคยคิดที่จะลองทำอะไรดูเลยเพื่อให้ตัวเองหายจากโรคต่างๆได้แต่คร่ำครวญถึงชีวิตของตนเองที่ทุกข์ยากลำบากไม่มีเงินลูกก็ไม่กตัญญูโรคร้ายก็ลุมเล้าเพราะเธอไม่ยอมเปลี่ยนพลังงานในตัวของเธอให้สว่างให้สงบไม่คิดว่าพฤติกรรมที่ตัวเธอทำตั้งแต่สาวจนแก่นำมาซึ่งพลังงานลบนำพิษร้ายเข้าสู่ตัวเองกินยาก็ไม่บรรเทาลงเพราะพิษจากคำพูดฝังอยู่ในตัวเธอทุกวันพลังงานดีๆสว่างไม่มีไม่สามารถเข้ามาหาตัวเธอได้น่าสงสารคนเช่นนี้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เพราะเธอไม่รู้จักรักตัวเองก่อนเธอจึงไม่สามารถช่วยตัวเองให้ห่างไกลจากพิษร้ายได้สวัสดีค่ะ